ขนทีไรขนติดแปลงเป็นกระจุกพื้นบ้านก็เต็มไปด้วยขนน้องขนร่วงจนแม่กลัวแล้วอย่าเพิ่งยอมแพ้มาลองตัวนี้เลยเจนทิลพอลขนมบำรุงขนและผิวหนังสารสกัดแน่นๆช่วยให้ขนนุ่มเงาสุขภาพดีลดขาดหลุดร่วงผิวแข็งแรงขึ้นเห็นอร่อยจนหมาเลียปากทุกมื้อกินเพลินแม่ก็สบายใจปลื้มจนต้องบอกต่อพิกัดไว้ให้แล้วกดซื้อที่ตะกร้าได้เลย